สวัสดีครับคลิปนี้มาเป็นคลิปที่2เกี่ยวกับพัดลมเพดานเป็นไซเคิลแฟนนะครับตัวนี้เป็นพัดลมฮาตาริรับประกัน3ปีดูรูปทรงนะครับเป็นพัดลมที่เอาไว้ติดกับเพดานแล้วสายหมุนวนไปเขาเรียกว่า Electric Cycle Fan นะครับพัดลมโคจรนั่นเองตัวนี้เป็นขนาด16นิ้วนะครับเป็นรุ่น HT-C16M8 นะครับก็เป็นพัดลมที่สามารถติดตั้งโดยทั่วไปนะครับรุ่นนี้จะหยุดสายไม่ได้นะครับไม่มีสวิตช์หยุดสายเขาจะหมุนตลอดเวลาแล้วก็สายไฟที่จะติดตั้งเนี่ยติดตั้ง2เส้นนะครับจากสวิตช์ข้างผนังไปยังพัดลมใช้2เส้นซึ่งก็น่าจะแทนพัดลมเดิมได้หลายรุ่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องเดินสายเพิ่มพัดลมมิล่าที่ผมรีวิวไปแล้วเนี่ยต้องการสาย3เส้นเพราะว่าเขาสามารถที่จะหยุดสายได้ก็เลยจำเป็นต้องเพิ่มสายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับก็ต้องลองดูนะว่าคุณต้องการติดตั้งแทนของเดิมเลยหรือเปล่าหรือต้องการให้หยุดสายได้ก็เลือกตามชอบนะครับฮาตาริรุ่นนี้เป็น Expert in Wind นะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านลมนะครับก็โอเคโมเดลแล้วก็ไฟ220โวลต์50เฮิร์ตซ์นะครับสเปคก็ตามนี้ส่วนด้านนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับเป็นกล่องภายนอกโอเคมีตามนี้นะครับส่วนประกอบภายในกล่องนะครับประกอบไปด้วยอันดับแรกคู่มืออยากจะบอกว่าคู่มือละเอียดมากแล้วก็มีหลายรุ่นด้วยนะครับเขามีรุ่นที่สายได้และสายไม่ได้ตัวนี้เขามีวงจรการเชื่อมต่อมาให้2แบบนะครับเข้าใจว่าน่าจะมี2รุ่นที่ผมซื้อมาเป็นรุ่นที่หยุดสายไม่ได้ก็คือสายตลอดจะเป็นรุ่นนี้นะครับไม่มีปุ่มสวิตช์เปิดปิดควบคุมการสายนะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งตรงนี้จะเป็นรุ่นที่สายได้จะมีวงเล็บ S นะครับข้างบนจะเป็นวงเล็บ Nตัววงเล็บ S จำเป็นจะต้องใช้สาย3เส้นในการต่อจากสวิตช์ผนังขึ้นไปยังตัวมอเตอร์พัดลมนะครับตัวนี้เป็นไฟจากเบรกเกอร์มาสาย N ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่มตรงนี้จะมี OSC มีมอเตอร์มีลายคล้ายๆกับมิล่าเลยนะครับเข้าใจว่าออกแบบเดียวกันมาไม่แน่ใจว่าเป็นสินค้า OEM หรือเปล่านะครับแต่วงจรการใช้งานมันเหมือนกันเป๊ะต่างกันที่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นเองนอกจากคู่มือแล้วมีสวิตช์ครับตัวนี้เป็นสวิตช์ที่ไม่สามารถหยุดสายได้ตัวนี้เป็นหยุดสายนะครับการใช้งานก็ติดกับผนังแล้วก็เชื่อมต่อออกไปรุ่นนี้ใช้สายไฟ2เส้นนะครับลองดูวงจรเขานะครับเขาก็จะมีการสลับสายเป็นไฟเข้าออกคล้ายๆกับ L และ L1 นั่นเองนะครับตัวนี้มีน็อตกับพุกมาให้ด้วยเป็นแบบยาวนะครับแล้วก็ตัวใบพัดค่อนข้างหนาเป็นแบบพลาสติกขาวทึบนะครับแข็งแรงดีมีฮาตาริตรงนี้ด้วยรู้สึกว่าดูดีหนาแน่นได้มาตรฐานแล้วก็น่าจะแข็งแรงด้วยนะครับฮาตาริก็ทำออกมาได้ดีครับแอบหนากว่ามิล่าเล็กน้อยนะครับก็โอเคมากๆแล้วก็ตะแกรงด้านหลังหนาใหญ่แล้วก็ด้านหน้าก็สวยครับเป็นแบบคลิปหนีบเหมือนพัดลมทรายญี่ปุ่นพัดลมฮาตาริตั้งโต๊ะเลยครับเหมือนกันเป๊ะนะครับล็อกแบบนี้นะครับก็โอเคแล้วก็สุดท้ายครับตัวฐานหรือว่าตัวมอเตอร์อยู่ตรงนี้เป็นรุ่นปรับสายไม่ได้ก็ทั่วๆไปเหมือนกับพัดลมตั้งโต๊ะเลยครับลักษณะการประกอบก็คล้ายกันนะครับแต่ว่าจะมีความสามารถในการโคจรหมุนตรงนี้มีสายไฟเส้นใหญ่มาให้ตัวนี้เป็นเส้นใหญ่มีพลาสติกด้วยนะครับแล้วก็สายไฟตรงนี้จะมีสาย L และ N นะครับเข้าใจว่าตรงเนี้ยเชื่อมสาย N ตรงนี้นะครับตรงนี้เชื่อมสาย N ส่วนตรงนี้เป็นสายไฟที่มาจากสวิตช์ข้างผนังนะครับไฟมาแล้วก็ตัว N ส่วนตัวนี้ไม่ได้ใช้ครับเป็นสายกาวต่อหรือไม่ต่อก็ได้จริงๆก็ต่อเพื่อความปลอดภัยแต่ผมก็คงไม่ได้ต่อนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นฐานเราจะเอาสแตนเลสตัวนี้ไปขันกับเพดานก่อนยึดให้แน่นนะครับแล้วก็เราก็ยึดกลับแบบนี้มาใส่กลับแล้วก็ยึดเพื่อที่จะไม่ให้หลุดล่วงลงมาจากฝ้าเพดานนั่นเองต้องแน่นมากๆนะครับพัดลมพวกนี้ต้องมีฐานรองที่ยึดกับเพดานที่เป็นคอนกรีตด้วยนะก็ประมาณนี้นี่คือส่วนประกอบของเขานะครับอันดับแรกเราก็เตรียมติดตั้งฐานครับให้หมุนสกรูหมุนน็อตตัวนี้ออกนะครับแล้วเราก็ถอดแผ่นสแตนเลสตัวนี้เพื่อที่จะเอาไปขันติดกับฝ้าเพดานนะครับตัวนี้ก็ดูทิศทางให้ดีนะครับเขาจะมีข้อสังเกตจะมีฝั่งนี้ซึ่งเป็นยื่นออกมาเขาทำเอาไว้ให้นะครับจะเป็นฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับสายไฟที่เราจะต้องร้อยสอดขึ้นฝ้านะครับในการที่จะสวมก็ประมาณนี้คุณดูทิศทางแล้วก็ดูสายไฟตรงนี้ด้วยว่าจะขึ้นรูตรงไหนนะครับจะได้วางทิศทางได้ถูกต้องหลังจากที่ติดตั้งแล้วนะครับก็
หาคานข้างบนให้แข็งแรงนะครับอาจจะเสริมคานเสริมเหล็กอะไรพวกนี้ยึดติดกับเพดานที่เป็นคอนกรีตให้เรียบร้อยนะครับติดแน่นแล้วใช้สกรู4ตัวนะครับหลังจากนั้นก็เจาะรูด้วยนะผมเจาะรูแล้วก็สอดขึ้นไปแบบนี้นะครับหลังจากสอดขึ้นไปแล้วก็สวมสไลด์เพื่อที่จะให้ลงล็อกนะครับเป็นการแขวนพัดลมเรียบร้อยแล้วก็ขันสกรูเพื่อยึดไม่ให้สไลด์ถอยหลังก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับก็จะได้ฐานพัดลมเรียบร้อยตอนนี้พัดลมถูกแขวนไปแล้วรุ่นนี้เป็นพัดลมฮาตาริค่าใช้จ่ายประมาณ720 บาทต่อปีนะครับแล้วก็สเปคตามนี้ประหยัดไฟเบอร์ 5 ด้วยนะครับหลังจากนั้นก็ถอดสกรูเพื่อใส่ตะแกรงด้านหลังนะครับจะมีสกรูอยู่3ตัวใส่ตะแกรงให้ถูกร่องก็จะมีเป็นช่องรูเล็กดูนะครับรูเล็กเป็นใส่น็อตเล็กนะครับหลังจากนั้นก็ขันให้เรียบร้อยจะได้รูปทรงแบบนี้ดูรายละเอียดนะครับหลังจากนั้นก็ใส่ใบพัดตามปกติเหมือนกับเราใส่ใบพัดของพัดลมตั้งพื้นตั้งโต๊ะครับแล้วก็หมุนสกรูล็อกด้วยการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับจะตรงกันข้ามนะเพราะว่าใบพัดเนี่ยจะหมุนอีกด้านหนึ่งเราต้องหมุนสกรูอีกด้านหนึ่งอันนี้ไม่ยากครับหลังจากนั้นก็ใส่ตะแกรงหน้าครับตะแกรงหน้าก็จะเหมือนพัดลมตั้งพื้นตั้งโต๊ะธรรมดาทั่วไปเป็นแบบล็อกสไตล์ญี่ปุ่นกับไทยนะครับพัดลมฮาตาริจะใช้วิธีนี้ก็ล็อกง่ายๆครับสวมเข้าไปตรงคานตรงซี่แต่ละด้านแล้วก็พอสวมเข้าไปเสร็จแล้วเขาลงล็อกแก๊กแล้วก็กดล็อกเท่านั้นเองถือว่าเหมือนกันเป๊ะครับก็จบแล้วครับกับการติดตั้งพัดลมเพดานฮาตาริรุ่นนี้นะครับแล้วคุณก็ไปต่อสายไฟด้านบนนะซึ่งสายไฟด้านบนต่อง่ายมากนะครับส่วนสายไฟที่อยู่กับสวิตช์ก็ต่อง่ายเช่นเดียวกันจากสายไฟเดิมมี L แล้วก็ L1 คุณจะต้องต่อลักษณะคล้ายวงจรแบบนี้นะครับไฟที่มาเป็นสาย L เนี่ยให้เข้าฝั่งขวาที่เขียนว่า Line นะครับให้คุณวัดไฟก่อนนะไฟเข้าเส้นนี้นะครับเส้นด้านข้างขวาสุดนะครับแล้วหลังจากนั้นเส้น G ไม่ต้องต่อนะคุณก็ข้ามไปได้เลยปกติแล้วถ้าเห็นเป็นลักษณะเนี่ยถ้าเกิดในเต้าสวิตช์ของคุณมีสาย N คุณก็จะเห็นแค่สาย N กับสาย L ขึ้นไปยังพัดลมนะครับจะเป็นลักษณะนี้สามารถที่จะเอาไปแทนพัดลมเดิมของคุณได้เลยถ้าเกิดพัดลมเดิมมี2เส้นนะครับผมต่อแบบนี้ง่ายๆเลยไฟจะถูกวางเอาไว้อยู่แล้วนะครับปกติแล้วพัดลมสมัยก่อนก็จะเป็นสาย L แล้วก็ L1 ก็คือไฟที่ถูกปรับความเร็วแล้วตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพัดลมฮาตาริรุ่นที่ไม่สามารถหยุดการสายได้นะครับปกติถ้าเป็นการหยุดการสายได้จะมีสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับตัวนี้เป็น Cycle Fan 16 นิ้วมีอยู่3เบอร์ 1ครับพัดลมเบอร์ 1ก็จะเสียงเบาแล้วก็พัดลมไม่แรงครับถ้าเทียบกับยี่ห้อมิรานะครับที่ผมติดตั้งไปก่อนหน้านี้รู้สึกว่าฮาตารินิ่มนวลกว่านะครับเบอร์ 1จะเบาๆรู้สึกลมเย็นสบายดีเบอร์ 2ครับลมแรงขึ้นชัดเจนนะครับเบอร์ 3นี่จะแรงมากรู้สึกได้เลยว่าเสียงพัดลมออกนะครับความแรงก็ดูเหมือนจะเท่ากับพัดลมตั้งโต๊ะตั้งพื้นนะครับก็รู้สึกว่ามันแรงเกินไปสำหรับเบอร์ 3กลับมาที่เบอร์ 1ครับก็ประมาณนี้การติดตั้งก็เริ่มจากติดตั้งฐานก่อนนะครับหรือจะประกอบก่อนก็ได้แล้วก็เอามาประกบกับฐานที่ติดตั้งเอาไว้แล้วแต่อย่าลืมว่าต้องยึดฐานให้แน่นนะครับถ้าเกิดเป็นฝ้าทีบาร์แบบนี้ต้องยึดกับคานด้านบนหรือพื้นด้านบนให้แน่นนะครับไม่งั้นทีบาร์มันเอาไม่อยู่เพราะว่าพัดลมมันหนักนะครับก็มาประมาณนี้การติดตั้งไม่ได้ยากครับรุ่นนี้ที่ผมสั่งมาเป็นฮาตาริแบบที่เดินขึ้นฝ้า2สายนะครับถ้าเป็น3สายเนี่ยจะต้องเดินเพิ่มแต่ถ้าเกิดเป็น2สายอยู่แล้วพัดลมก่อนหน้านี้เป็น2สายอยู่แล้วแล้วก็สามารถแทนพัดลมเดิมได้เลยนะครับก็เอามาฝากเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ